ผู้ชายกำลังดูวิลล่าอยู่หรือครับใช่ครับเอาวิลล่าที่ใหญ่ที่สุดมาให้ฉันดูแล้วรายละเอียดให้ฟังด้วยคนรวยสมัยนี้ทำตัวเรียบง่ายขนาดนี้เชียวหรือนั่นคือวิลล่าที่ใหญ่ที่สุดของเราเชิญชมก่อนได้ครับตกลงเอาหลังนี้ลูกสะใภ้ของฉันน่าจะชอบหลังนี้นี่ทำสัญญาเลยได้ขอโทษนะขอโทษทีวิลล่าหลังนี้เป็นของฉันพวกคุณสองคนใส่หัวไปซะนั้นตาแกที่ไหนไม่ได้ยินที่คนผู้หญิงเชียร์พูดหรือไงเราต้องการวิลล่าหลังนี้คุณหนูทุกอย่างในชีวิตต้องมีลำดับก่อนหลังฉันต้องวิลล่าหลังนี้ไว้ก่อนตามกฎแล้วมันต้องเป็นของฉันอีกอย่างที่คุณพูดเอาแต่บอกว่าใส่หัวไปนั่นมันดูเสียมารยาทเกินไปหน่อยไหมไม่เห็นจะเสียมารยาทตรงไหนมาสิบอกมาฉันจะพูดอีกหลายรอบเลยแกตาแกรู้นะว่าฉันเป็นใครถ้ายังฉลาดอยู่ก็ใส่หัวออกไปเดี๋ยวนี้ฉันไม่สนหรอกว่าแกเป็นใครกฎก็คือกฎที่ต้องเคารพวิลล่าหลังนี้เป็นของที่ฉันซื้อให้ลูกสะใภ้ฉันไม่ยอมสละสิทธิ์ให้แน่พวกคุณสองคนไปหาที่อื่นเถอะทำใบเสร็จเลยจ่ายเต็มจำนวนคุณผู้หญิงของเราบอกว่าวิลล่าหลังนี้เราจะเอามันขออภัยครับคุณผู้หญิงความจริงก็คือสุภาพบุรุษท่านนี้มาถึงก่อนดังนั้นนางเด็กตาถั่วแกควรจะตายยอๆไปพร้อมกับตาแก่นั่นแหละแกพูดว่าอะไรนะฉันบอกแล้วไงว่าใครที่กล้ามาแย่งของจากฉันต้องตายทำไมจี้หยกของคุณถึงเหมือนกับของฮาวอวิล่ะหรือว่าคุณคือเป็นอะไรไปหรือเหมือนหยกของเขาเหมือนกับของฮาวอวีหรือว่าเขาอาจจะเป็นพ่อแท้ของฮาวอวีเป็นไปได้ยังไงดูเขาสิดูเหมือนทั้งขยะเดินได้เลยแล้วกล้าอ้างว่าเป็นพ่อของประธานบริษัทไม่ต้องห้องเที่ยวบินนั้นยังมาไม่ถึงจนกว่าจะบ่ายนี้ฉันรู้อยู่แล้วดูจากสภาพเขาแบบนี้เขาต้องเป็นของปลอมแน่ๆตาแก่ในขณะที่ฉันยังอารมณ์ดีอยู่ใส่หัวไปเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจคิดจะเริ่มหาเรื่องแกตั้งแต่ตอนนี้แล้วยังจะมาพูดเรื่องมารยาทอีกอันเหรอวิลล่าหลังนี้ฉันเป็นคนซื้อไม่เกี่ยวอะไรกับพนักงานขายคุณนี้ทั้งนั้นแพ็คจริงๆก็เข้ามาที่ฉันโดยทอมสิจะทำอะไรฉันแกมีอะไรติดตัวบ้างหรือว่าเป็นกลิ่นคนแก่ที่ติดตัวเจ้ากันหรือเสียงความจนของแกที่ดังกรุ้งกริ้งเหมือนเศษเหรียญนั่นหรือบางทีของเล่นชิ้นนั้นของแกนั่นแหละคุณผู้หญิงกรุณารักษากิริยาวาจาด้วยฉันกำลังพูดด้วยอย่างสุภาพนะตาแกฉันจับตาดูแกมาสักพักแล้วบอกให้รู้ไว้เลยนะวิลล่าหลังนี้เป็นของขวัญที่คุณผู้หญิงมอบให้พ่อสามีของเธอถ้าแกทำเรื่องสำคัญนี้พังแกจะต้องเสียใจตอนนี้ใส่หัวไปที่นี่เลยนั่นตัวดีแกกล้าตบฉันกันหรือแล้วถ้าฉันจะตบแกจะทำไมฉันจะบอกอะไรให้นะฉันไม่สนหรอกว่าแกจะคานมาจากตระกูลเศรษฐีใหม่ที่ไหนเลิกแสดงละครที่นี่ได้แล้ววันนี้อะไรที่ฉันอยากได้ไม่มีใครหน้าไหนมาแย่งไปได้ใส่หัวไปซะยังยืนเบื่ออะไรอยู่อีกรูดบัตรไปสินี่บัตรของฮาวอวีทำไมถึงไปอยู่ในมือแกได้แกจำบัตรใบนี้ได้แล้วอย่างเรียกชื่อฮาวอวีหัวนนแบบนี้แกเป็นใครกันแน่ฉันเป็นพ่อของเขาอะไรนะแกเป็นพ่อเขาเหรอพ่อตกลงเรื่องการแต่งงานของเราแล้วและคืนนี้เราจะไปพบท่านกันเป็นไปได้ยังไงดูมันสิแค่เสี้ยวของท่านประธานเชียวมันยังเทียบไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปส่องกระจกแล้วดูสารรูปตัวเองบ้างนะแล้วยังกล้าอ้างว่าเป็นพ่อของท่านประธานอีกหรือนั้นฉันก็คงเป็นบรรพบุรุษเท่าเราละใช่พ่อของฮาวอวียังอยู่บนเครื่องบินและกว่าจะมาถึงก็บ่ายนี้ถ้าสามีฉันมีพ่ออย่างแกฉันคงตื่นมาพร้อมน้ำตาจากฟันร้ายนั้นสามีคะคุณแกคือหวังเหมิน
หุบปากชื่อของฉันไม่ใช่สิ่งที่ แกจะเอามาพูดพอยอได้ ในเมื่อรู้แล้วว่าฉันเป็นใครก็ควรคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ แล้วโขกศีรษะขอโทษฉันซะ ไม่ต้องห่วงฮาวอาบีเคยบอกว่าภรรยาของเขาเป็นคนอ่อนหวานเรียบร้อยจิตใจดีและอ่อนโยนพอมาเห็นแกตอนนี้ที่ผ่านมาคงเป็นแค่การเสียแซงทั้งหมดโจทั้งหมดนี้เป็นความผิดของเธอ ที่ไปทุบตีตาแกนี่ จนสติฟั่นเฟือนไปแล้ว เขาเป็นพ่อของประธานบริษัทน่ะเหรอกลุ่มบริษัทที่มีมูลค่าเป็นแสนล้านเนี่ยนะ ฉันว่าคุณคงกำลังฝันกลางวันอยู่แน่เอาเธอที่รักอย่าโกรธไปเลยนั้นให้ฉันเอาชีสาใส่เขาให้เป็นเอง ๆที่รัก เรากำลังมีช่วงเวลาดีๆกันอยู่แท้ๆถ้าคุณปลุกเขาแบบนั้นเดี๋ยวเรื่องจะยิ่งบานปลายไปกันใหญ่ นั่นสิมันจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ถ้าถามฉันนะ เราน่าจะโยนเขาไปไว้ในห้องน้ำสาธารณะซะกลิ่นที่นั่นคงเหมาะกับเขาที่สุดแล้วความสัมพันธ์ของพวกแกมันคืออะไรกันแน่วังมันแกกล้านอกใจลูกชายฉันได้ยังไงตาแกอย่ามาทำตัวหน้ารังเกียจใส่ฉันนะลูกชายของแกไม่ได้มีค่าอะไรเลยบอกไว้เลยนะถ้าแกยังกล้าดูหมิ่นฉันแบบนี้ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ฉันให้เกียรติแกแล้วแต่แกกลับคิดว่าตัวเองสำคัญนักหนาสินะแกกล้าดียังไงนอกใจลูกชายฉันแกสิ้นแล้วคิดจะปลอมตัวเป็นพ่อของประธานตระกูลเฉียวงั้นเหรอฉันว่าคนที่ชีวิตจบสิ้นน่ะคือแกต่างหากส่วนเรื่องจี้หยกสิ้นนี้ฉันเคยได้ยินฮาวอาวีพูดถึงมันอยู่นี่คือมรดกประจำตระกูลมีทั้งหมด2ชิ้นและข้างในมีชิปพิเศษฝังอยู่ฉันอยากรู้นักว่าข้างในจะมีชิปจริงไหมหวังมึงอย่าได้ทำแบบนั้นไม่นี่คือระบบชิปรักษาความปลอดภัยของตระกูลเฉียวพ่อกำลังตกอยู่ในอันตรายนี่เป็นไปได้ยังไงเป็นอะไรเพรที่รักโจรีบยกเท้าออกเดี๋ยวนี้เร็วเข้า The film was translated and narrated by M Media ตาฉันต้องฝาดไปแน่ๆฉันนึกว่าจี้หยกนี่จะเป็นของจริงซะอีกเดซิที่รักคุณคงเหนื่อยจากการที่ต้องอยู่กับฉันตลอด2-3 วันที่ผ่านมานี้สงสัยคุณคงจะเป็นอาการมิโตกังวลก่อนแต่งงานสินะไม่ต้องห่วงไปหรอกถ้าเขาเป็นพ่อของเชียวฮาอาวีนั้นฉันก็คงเป็นบรรพบุรุษของเชียวฮาอาวีแล้วยกประจำตระกูลของฉันทุกแกหยิบย่ำจนเป็นปีแบบนี้วังมันฉันจะไม่มีวันให้อภัยแกใครที่คุณจะไม่ให้อภัยมาละวะทีวีลาเทียนเซิงผู้จัดการโม่ผู้จัดการฝ่ายขายอสังหาริมทรัพย์เบอร์ชีวิตแล้วหรือไงผู้จัดการคุณมาถึงเสียที2 คนนี้กำลังก่อเรื่องที่นี่ไม่เพียงแต่พวกเขาจะรุมทำร้ายผมแต่พวกเขายังกล่าวว่าจะดูหมิ่นต่อสุภาพบุรุษท่านนี้อีกด้วยพวกคุณ2 คนวิลาเทียนเซิงของฉันมีกฎของมันอยู่ฉันขอให้พวกคุณปฏิบัติตามด้วยพุทธสุภาพสตรีของท่านประธานเฉียวคือกฎที่นี่สุภาพสตรีของท่านประธานเฉียวหรือว่าคุณคือผู้มันของท่านประธานเฉียวฮาอาวีคุณสมมันใช่แล้วล่ะต้องขออภัยที่ไม่ได้ต้อนรับให้เร็วกว่านี้ในเมื่อสุภาพสตรีของท่านประธานมาถึงแล้วใช่ท่านประธานเพิ่งโทรหาผมบอกว่าคุณพ่อของท่านมาที่นี่และอาจจะกำลังมีปัญหาเลยสั่งให้ผมรีบมาตรวจสอบหรือว่าคุณคือคุณพ่อของท่านประธานเฉียวอะไรนะคุณคือพ่อของเฉียวฮาอาวีจริงๆหรือสุภาพสตรีของท่านประธานผมคงเข้าใจผิดไปเขาไม่ใช่คุณพ่อของท่านประธานเฉียวฉันทำจริงแน่ไม่ใช่หรอกคุณพ่อเฉียวตัวจริงยังอยู่บนเครื่องบินและยังมาไม่ถึงสนามบินเลยมันก็แค่ขอทานแกะต่อที่มาสร้างเรื่องวุ่นวายที่นี่พ่อเร็วเข้าเร็วขึ้นอีกตอนแรกฉันตั้งใจจะซื้อเทียนจะมีลาหลังนี้เพื่อมอบให้เธอว่าที่ลูกสะใภ้ของฉันเป็นของขวัญแรกพบแต่ดูตอนนี้สิ
เธอไม่คู่ควรแม้แต่นิดเดียวโอเคหมดเวลาของคุณแล้วยังจะกล้าเล่นละครจบตายอยู่อีกหรือไม่นี่เดี๋ยวฉันจะจัดการแกเอง แก ฮัลโหลที่รัก เหมิงไปที่สำนักงานขายของกลุ่มเทียนจินเดี๋ยวนี้ พ่อกำลังตกอยู่ในอันตราย คุณพ่อยังอยู่บนเครื่องบินไม่ใช่เหรอคะ พ่อขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว และมาถึงจินเฉิงตั้งแต่เช้ามืดวันนี้ ตอนนี้ท่านหายตัวไปแล้ว The เป็น film ไป was ไม่ได้หรอก translated พ่อของประธานกลุ่ม and เฉียว narrated by เป็นถึง M ผู้มีอิทธิพ Media. ล เป็นมหาเศรษฐีตัวจริง เขาต้องมีบอดี้การ์ดตามติดอยู่แล้ว แล้วทำไมถึงกลายเป็นไอ้ตาแก่ไร้ค่าคนนี้ไปได้ ที่รัก ไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่สำนักงานขายเทียนจิน แต่ไม่เห็นคุณพ่อเลย คุณจำสถานที่ผิดหรือเปล่า อะไรนะ คุณไปถึงที่นั่นแล้วหรือ ใช่ค่ะที่รัก ฉันตั้งใจจะซื้อวิลล่าให้คุณพ่อ ท่านจะได้มีที่พักผ่อนในวัยเกษียณ เราจะได้แสดงความกตัญญูด้วยไง ที่รัก ฉันรู้ว่าคุณดีที่สุด พ่อจะต้องดีใจมากแน่ๆ ที่รู้ว่าคุณกตัญญูขนาดนี้ แต่อย่างไรก็ตามจี้หยกของพ่อถูกใครบางคนทำแตก และชิปก็ส่งสัญญาณเตือนออกมา ที่อยู่นี้ต้องไม่ผิดแน่ จี้หยกอะไร ชิปอะไร นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ จี้หยกอะไร นี่มันอะไรกัน ชิปอะไร จบกัน จบกันแล้ว ฉันทำจี้หยกมรดกของตระกูลเฉียวแตกจอลิงลิงด้วย ทุกอย่างจบสิ้นแล้ว สายไปแล้วที่จะรู้ตัวแกต้องชดใช้ที่บังอาจทำตัวไร้มารยาทแบบนี้ หรือว่าจะเป็นไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาด ใช่แล้วมันต้องขโมยมาแน่ๆ คุณพ่อเพิ่งเดินทางกลับจากต่างประเทศ ของหายก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ฮัลโหลที่รัก ฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น มีขอทานที่ไหนไม่รู้มาแอบอ้างว่าเป็นพ่อของคุณ แถมยังแย่งจี้หยกไป แล้วเขาก็ทำจี้หยกแตกเป็นเสียยงเลย อะไรนะ ฉันจะรีบไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ ผู้จัดการ ยังยืนบื้ออะไรอยู่อีก รีบจับ ไอ้หัวขโมย ไอ้ตัวซวยที่มาทำลายข้าวของนี่ แล้วเอาตัวมันไปส่งตำรวจให้ฉันเดี๋ยวนี้ แก ไม่ได้ ผู้จัดการ หวังเมิงต่างหากที่เป็นปัญหา ชัดเจนเลยว่าเป็นเธอที่ทำจี้หยกแตก แล้วตอนนี้เธอยังมาใส่ร้ายสุภาพบุรุษท่านนี้อีก คุณจะปรักปรำคนบริสุทธิ์ไม่ได้นะ ผู้จัดการยังอยากทำงานที่นี่ต่ออยู่ไหม ฉันเป็นคู่มั่นของเสียวห้าวอวีหน้าตาของพ่อเขา ฉันไม่เคยเห็นหรอก ฉันบอกว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ถ้าแกนี่แต่งตัวซ้อมโซ่ดูยังไงก็ไม่เหมือนคนมีเงิน อีกอย่างสมเหมือนเป็นคู่มันที่เปิดเผยต่อสาธารณะของเชียวฮาอวีประกาศออกสื่อไปทั่วแล้ว แล้วจะเป็นไปได้ยังไงที่เธอจะไม่เคยเฉพาะสามีตัวเอง The ยังจะ film ยืน was บูอยู่ดีทำไม translated and ทำไมพวกแกยังไม่จับตาแก narrated นี้ by M Media. แล้วลากตัวไปอีกล่ะ ไม่ได้ ไม่นี่ จับตัวมันไว้ บังคับให้มันคุกเข่าต่อหน้าฉันเดี๋ยวนี้ ลองดูสิว่าใครจะกล้าแกหวังเมินแกอยากให้ฉันคุกเข่าหรือแกจะต้องเสียใจ นึกเสียใจงั้นเหรอ ฉันว่าคนที่ควรจะเสียใจตอนนี้คือคุณต่างหาก ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ เลขหมายที่คุณเรียก ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ท่านประธานเฉียว เร็ว โอเคลูกชายของคุณช่างใส่ใจคุณจริงๆ มีสายโทรเข้ามาหยุดแบบนี้ น่าเสียดายนะ ลูกชายเขายังไม่รู้เลย ว่าพ่อตัวเองกำลังมาที่นี่เพื่อมาเป็นเบให้คนอื่นพวกคนเลวเมื่อลูกชายฉันมาเขาจะจัดการให้พวกแกต้องชดใช้เอง ราคาที่ต้องจ่าย เรื่องที่ฉันจะต้องจ่ายราคาที่ว่านั่นหรือไม่ ฉันไม่รู้หรอก แต่คุณนะ ต้องชดใช้ราคาที่ว่าแน่สำหรับคำพูดพอยอของคุณ ผู้จัดการตาแก่คนนี้แอบอ้างว่าเป็นพ่อของท่านประธานเฉียว แถมยังทำจี้หยอกล้ำค่าของตระกูลเฉียวแต่ละเอียด เขาใส่ร้ายฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณเห็นทั้งหมดแล้วใช่ไหม ฉันเห็นแล้วตาแกนี่เป็นคนท ไม่ ชัดเจนว่าเป็นคุณต่างหาก ำขออภัยครับ คุณซงลูกน้องของผมมันโมกเขลาหลังจากสั่งสอนสักหน่อย ผมจะทำให้มันหายไปจากที่นี่เอง ดี ฉันชอบคนที่หัวไวอย่างคุณทว่า ฉันไม่ชอบที่หน้าคุณเลยจริงๆ ตอนนี้โขกหัวให้ฉัน3 ครั้ง ถ้าฉันพอใจฉันจะปล่อยให้คุณไป ไม่อย่างนั้น วันครบรอบปีหน้าจะกลายเป็นวันตายของคุณ
แกยังคิดจะฆ่าคุณฉันสับอีกเหรอวังเล่มไม่กลัวหรือว่าพอเขาเอาบีมาถึงเขาจะส่งพวกแกเข้าคุกไปตลอดชีวิต มันก็แค่คนโง่คนหนึ่งไม่รู้ตัวเลยว่าโดนปั่นหัวจนเชื่อว่าเป็นพ่อคน แก ยังจะวางแผนไปประกาศในงานเลี้ยงมันวันพรุ่งนี้ให้พ่อของเขาฟังเรื่องหลานชายตัวดีนั่นอีกเหรอบอกฉันสิฮาวอวีหลงฉันจะตายไปเขาจะไปเชื่อคำยุยงของตาแก่พันคุณได้ยังไง แกพูดอะไรนะ พ่อครับพ่อจะต้องไม่เป็นอะไรถ้าใครบังอาจทำร้ายพ่อผมจะจัดการให้พวกมันตายโดยไม่มีที่ซุกหัวนอน ฉันเผลอหลุดปากความลับออกไป พวกคุณ คงไม่เอาไปบอกใครใช่ไหม แน่นอน ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น ดี พวกคุณเชื่อฟังดีมาก แต่เขาทำให้ฉันหงุดหงิดมาก เอาล่ะโขกหัว3 ครั้ง ไม่พอให้ฉันหายโมโหแล้ว จับตัวเขาไว้ ให้เขาโขกหัวต่อไป โขกไปเรื่อยยอจนกว่าฉันจะพอใจ โขกหัวสิ ยืนบูทำไม The กว่า film was สั่งให้มัน translated โขกหัวให้ฉันสิ and narrated by M Media. วังเล่มแกจะต้องได้รับผลกรรมแกกับลูกฉันในท้องนั้นจะไม่มีวันได้เข้าตระกูลเชียวเด็ดขาด ยังมีแรงด่าฉันอีกเหรอ โขกหัวสิ โขกให้มันแอร์ลงหน่อย เขาไม่สามารถทนได้อีกต่อไปแล้ว คุณซงมันคงโคกต่อไม่ไหวแล้วล่ะตาแกนี่มันกำลังจะตายอยู่แล้ว จะหมดสติแล้วเหรอ ต่อให้ตายก็ต้องโขกหัวให้ฉันต่อไป จับเขาโขกไป โขกให้แรงต่อ สมวันของเราอีกไม่นานก็จะได้เป็นนายหญิงของทุนบริษัทเชียวการที่เธอจะกำจัดมดปลวกสัก2-3 ตัวก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรคุณกำลังทำอะไรหยุดเดี๋ยวนี้ ที่รักในที่สุดคุณก็มา ถ้าคุณไม่มา หนูคงโดนพวกมันรังแกจนตายไปแล้ว ใครกันที่บังอาจกล้ามารังแกคู่มั่นของผม เป็นพวกมัน พวกมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกมัน ตาแก่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงคนนี้ อ้างว่าเป็นพ่อของคุณ คุณก็รู้ หนูให้ความเคารพคุณพ่อเสมอ แล้วหนูจะทนคำโกหกของพวกมันได้ยังไง เพราะงั้น แน่นอนว่าพวกมันต้องได้รับบทเรียน ตาแก่ ชอบวิลล่ามากใช่ไหม เมื่อ5 นาทีที่แล้ว นั้นฉันจะยกบ้านสุนัขให้คุณหลังหนึ่ง ว่ายังไงล่ะ คุณซงพอดีว่าตรงทางเขามีทั้งขยะใบใหญ่อยู่2 ใบนางมูพิจัยดำนางผู้หญิงจิตใจอำมหิตอย่าเพิ่งดีใจไปหน่อยเลยรู้howเอาบีลูกชายฉันมาถึงฉันจะทำให้เห็นกับตาว่าท่าแท้ของแกเป็นยังไง แก คุณว่านะเขาไม่ได้พูดจาเหลวไหลอะไรใช่ไหม ถ้าอยากจะพูดจาพลอยต่อ อย่างน้อยก็ต้องมีความสามารถมากพอจะรับผิดชอบ ต้องพูดได้ก่อนถึงจะพูดอะไรได้ จับตัวเขาไว้ ตัดลิ้นมันออกมาให้ฉัน แกกล้าเหรอ The film Mai. was translated and narrated by คุณ M ทำแบบนี้ไม่ได้ Media. นะ เสียใจงั้นเหรอ ฉันกำลังจะได้เป็น ว่าที่ภรรยาของประธานกลุ่มบริษัทเฉียว อยู่เหนือผู้คนทั้งปวง เป็นร้องเพียงคนเดียว คุณอยากให้ฉันเสียใจงั้นเหรอ เก็บไว้ไปเสียใจชาติหน้าเถอะฆ่ามันทิ้งซะ อย่านะ สงกับเป็นว่าที่ภรรยาประธานของเราทั้งวิธีการทั้งความเด็ดขาด
นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นฮาวอวิรักษ์ฉันมาก ถ้าเขารู้ว่าผู้ชายคนนี้ ดูหมิ่นฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาต้องลงโทษมันแน่ และทำให้มันต้องเผชิญกับความเกลียวโกรธของเขา ไม่ใช่ว่าบอกไปแล้วหรือว่ามีแค่ตาแก่นั่นคนเดียว แล้วทำไมถึงกลายเป็น2 คนได้ ตาแก่คนนี้ เขายังมีเมียน้อยอยู่ที่สำนักงานขายอสังหาริมทรัพย์อีกคนด้วย ทั้ง2 คนร่วมมือกัน คอยกลั่นแกล้งฉันตลอด พวกมันยังบอกอีกว่า คุณคงตาบอดถึงได้มาหลงรักฉัน ความทุกข์ทรมานที่คุณได้รับ ผมจะให้พวกมัน ชดใช้คืนเป็น100 เท่าพันเท่า ตาแก่ใกล้จะลงอยู่แล้วยังจะมาก่อเรื่องอีกข้าถามแกก่อน แกขโมยของล้ำค่าประจำตระกูลข้ามาจากไหน แล้วพ่อของข้าอยู่ที่ไหน ไอ้สารเลวข้าถามแกอยู่ทำไมถึงได้เงียบเป็นเป่าสักแบบนี้ ที่รัก ฉันลืมบอกที่รักไป ตาแก่ขอทานคนนี้ กลายเป็นใบ้ไปแล้ว เป็นไม่หรือ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง คุณไม่รู้หรอกว่าตาแกนี่ร้ายกาจแค่ไหนเพราะเห็นว่าความแต่ก็คิดจะกัดที่มุมมองฉันไม่รู้ว่ายาเจ้าคนนี้จะมีเชื้อโรคติดตัวมาเท่าไหร่ด้วยความโกรธจะเลยสั่งให้คนตัดลิ้นมันทิ้งซะ ตัดลิ้นหรือ ที่รักจะไม่โกรธฉันใช่ไหมคะ เขาไม่เพียงแต่คอยด่าทอฉัน และทำร้ายฉัน แต่ยังบังอาจอ้างว่าเป็นพ่อของ The คุณอี film ก was translated ฉัน and narrated ฉันแค่ by กำลังสั่งสอน M. บทเรียน เล็กๆน้อยๆให้เขา ถ้าเป็นคนอื่น ป่านนี้คงไม่รอดไปแล้ว ดีมาก ยังไงเสียคุณก็เป็น ว่าที่ภรรยาของกลุ่มบริษัทเรา ผมย่อมต้องเชื่อใจคุณ ส่วนคนชั้นต่ำอย่างมัน ผมจะไม่ปล่อยมันไปแน่นอน ไอ้ขยะเปียก แค่มองหน้าแกก็ขยะแขยงแล้ว แต่ทำแบบนี้ แต่ฉันก็ยังหาไม่พบว่า พ่อของฉันอยู่ที่ไหน จริงด้วย กล้องวงจรปิด ผู้จัดการ เอาภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดมาให้ฉัน แล้วหาให้ฉันที ฉันต้องการไล่ดูทีละคลิป เรื่องนี้ อะไรกัน ในภาพนั้นมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือไง กลัวว่าฉันจะเจออะไรเข้าหรือไง พวกคุณทำอะไรลงไปกันแน่ ที่รัก คุณก็รู้ใจฉันดี ฉันจริงใจกับคุณเสมอ ฉันพร้อมจะควักหัวใจออกมา เพื่อพิสูจน์ความรู้สึกที่มีให้คุณเห็น เพียงแต่ว่า กล้องวงจรปิดที่นี่มันเสีย ดังนั้น ใช่แล้วกล้องวงจรปิดเสียจริงๆครับในเมื่อภรรยาประทายบังเอิญมาที่นี่พอดีเราเลยส่งคนไปซ่อมแล้วครับน่าจะซ่อมเสร็จในเร็วๆนี้ บังเอิญจริงๆ พอฉันมาถึงกล้องวงจรปิดก็ดันมาเสีย ช่างเถอะ ฉันจะขอดูภาพก่อนหน้านี้แทนก็ได้ ในเมื่อที่หยกประจำตระกูลของฉัน ปรากฏอยู่ที่นี่ มันก็พิสูจน์ได้ว่าพ่อของฉันต้องเคยมาที่นี่ รีบเอาภาพวิดีโอก่อนหน้านี้มาให้ฉัน เดี๋ยวนี้ ไปสิ เดี๋ยวนี้เลยครับ ที่รักไม่เป็นไรหรอกคะแล้ว2 คนนี้ เราจะจัดการยังไงดีคะ ปล่อยพวกมันไปง่ายยอไม่ได้หรอก พวกมันทำลายของล้ำค่าของตระกูลฉัน พวกมันสมควรได้รับบทเรียน โทรเรียกตำรวจเดี๋ยวนี้ ฉันจะให้พวกมันชดใช้กรรม อยู่ในคุกไปตลอดชีวิต แต่ที่รัก ถ้า2 คนนี้ ไปฟ้องร้องต่อศาล แล้วเริ่มใส่ร้ายป้ายสีเราล่ะ เราจะทำยังไงกันดี ยายโง่เธอเป็นภรรยาของผมนะทำไมผมต้องไปเชื่อคำกล่าวหาไร้สาระของพวกมันด้วย ในใจของผม เธอจะเป็น หญิงสาวที่จิตใจดีและอ่อนโยนเสมอ ผมเชื่อว่าเมื่อพ่อได้เจอเธอ พ่อจะต้องเอ็นดูเธอเหมือนที่ผมเอ็นดูแน่นอน ท่านประธาน นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วครับ เชิญท่านประธานดูได้เลย ที่รัก ก็ผู้ชายคนนี้ไง คุณกำลังจะบอกว่านี่คือพ่อของฉันอย่างนั้นหรือ and narrated by
รู้ไหมว่า media. เขาคือพ่อของผม อะไรนะ ที่รัก ดูสิ เราสองคนกำลัง พูดถึงคนละคนกันชัดต่อ ที่แท้ก็เป็นเขา เขาดูแต่งตัวดีนี่ ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้ ดังนั้นที่รัก ในเมื่อภาพจากกล้องวงจรปิดพิสูจน์แล้ว ว่าคุณพ่ออยู่ในบริเวณนั้น นั่นก็หมายความว่าตอนนี้ท่านปลอดภัยดี คุณไม่ต้องกังวลจนเกินไปหรอก เราสามารถจ้างคนเพิ่ม ไปตามหาท่านได้ ดีแล้วที่คุณมาที่นี่วันนี้ อีกอย่าง วันนี้คุณพ่อตั้งใจมาที่นี่ เพื่อเลือกของขวัญต้อนรับสำหรับการพบกันครั้งแรกให้เธอ และคุณพ่อก็ได้ตัดสินใจแล้ว ว่าจะโอนหุ้นของกลุ่มบริษัทเฉียวจำนวน 20% ให้กับเธอ เพื่อเป็นของขวัญวันแต่งงาน กลุ่มบริษัทเฉียว หุ้น 20% นั่นน่ะเหรอ นั่นมันมูลค่าหลายร้อยล้านเลยไม่ใช่หรือไง คุณจะโอนทุกอย่างให้ฉันจอลิงเหรอ ยายเด็กโง่ พูดแบบถ่อมตัวเลยนะ 2,000 ล้าน 2,000 ล้าน มูลค่าสูงขนาดนั้น เกือบจะไล่ตามคนที่รวยที่สุดในสร้างจริง อย่างกลุ่มเทียนเซิ่งทันเลยไม่ใช่หรือไง ตอนนี้เธอมีลูกของผมอยู่ในท้อง ต่อจากนี้ไปทุกอย่างที่ผมมี ก็จะเป็นของเธอและลูกของเรา เดลโมแกกล้าได้ยังไงถึงคิดจะหนีคิดจะทำตัวเป็นมือที่สามหรือยังไงต้องขออภัยด้วยครับประธานเชียวเราควบคุมสถานการณ์ได้ไม่ดีพอจนทำให้ท่านและคุณหนูต้องตกใจ ตอนนี้เราจะลากตัวพวกมันออกไป และจัดการให้แน่ใจว่าพวกมันจะไม่มาสร้างปัญหาให้อีก เดี๋ยวก่อน เขาพูดไม่ได้ แล้วเธอล่ะ หมายถึงโซมานมันยันโรผู้หญิงคนนั้นพอได้รู้ทิ้งฐานะของคุณดูก็สลบไปเพราะความกลัวทันทีเลยครับตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยครับ เขาพูดไม่ได้ แต่เขาเขียนหนังสือไม่ได้หรือไง เปิดกล่องนั่นออก ฉันจะถามเขาด้วยตัวเอง ตะวันใกล้จะลับฟ้าแล้ว พ่อเพิ่งเดินทางกลับจากต่างประเทศ ฉันปล่อยให้ล่าช้าไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ฉันจะยอมให้ฮาวอาวีเปิดกล่องนั่นไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเขาเห็นสภาพหน้าสมเพชของตาแกนั่นเข้า ถ้าฮาวอาวีเกิดความสงสาร แล้วมองว่าฉันเป็นคนใจร้ายขึ้นมาจะทำยังไง ฉันจะปล่อยให้ลูกเขยทองคำคนนี้ หลุดมือไปไม่ได้ สมกับเป็นคนพาลจริง ๆ ที่แท้เธอก็แค่แกล้งทำเป็นหมดสติไป พอได้แล้ว กลุ่มบริษัทเฉียวของพวกคุณ แม้จะเป็นกลุ่มที่ร่ำรวยที่สุดในจินเฉิง ก็ไม่มีสิทธิ์ทำตัวลอยนวลพ้นผิดเช่นนี้ และไม่เห็นคุณค่าของชีวิตคน ไม่เห็นคุณค่าของชีวิตคน ฉันเห็นเธอกำลังพ่นเรื่องไร้สาระอยู่ ยังยืนเบื่ออยู่ทำไมอีก ลาก The ตัวนาง film เด็ก was นี่ translated ออกไปเดี๋ยวนี้ and narrated รีบไป by M รีบไปสิ Media. ต่อให้คุณจะฆ่าผม ผมก็จะพูดสิ่งที่อยู่ในใจผมออกมา พวกคุณทุกคนมันเป็นฆาตกร เพียงแค่วิลล่าหลังเดียว พวกคุณกลับทำผิดกฎหมายและไม่เห็นคุณค่าของชีวิตคน พวกคุณไม่กลัวเวรกรรมบ้างหรือ เดี๋ยวก่อน วิลล่าอะไรที่คุณกำลังพูดถึง ชัดเจนเลยว่าเป็นพวกคุณ ที่เป็นฝ่ายขโมยและดูหมิ่นพวกเราก่อน แล้วตอนนี้ยังจะมากลับคำพูดใส่ร้ายพวกเราอีก พูดมาให้ชัดเจน อย่าได้มาดูหมิ่นกลุ่มบริษัทเฉียว ที่รัก อย่าไปฟังคำพร่ำของเธอเลย เธอเป็นแค่ตัวตลกเท่านั้น ในเมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังจะถูกเขี่ยทิ้ง ก็เลยได้แต่กูเรื่องใส่ร้ายไปเรื่อย เป็นข้อกล่าวหาที่เลื่อนลอยที่ดีจริงนะ คุณที่ใช้สถานะในฐานะ ว่าที่นายหญิงของกลุ่มบริษัทเฉียวแซงคิว แล้วแย่งชิงวิลล่าที่สุภาพบุรุษท่านนี้จองไว้ไป ไม่เพียงเท่านั้น คุณยังทำจี้หยกของสุภาพบุรุษท่านนี้แตกจี้หยก และยังจะตัดลิ้นของสุภาพบุรุษท่านนี้อีก นี่หรือคือสิ่งที่คุณเรียกว่าข้อกล่าวหาที่เลื่อนลอย วิลล่าที่ฉันจองไว้ ไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าเขาเป็นแค่ขอทานหรอกหรือ ฉัน ที่รัก แต่งตัวซอมซ่อขนาดนั้น จะมีปัญญาซื้อวิลล่าได้ยังไง เขาเป็นแค่ขอทานจอริงนั่นแหละ ไม่ถูกต้อง คนที่อยู่ข้างในจะเป็นพ่อหรือ คุณเฉียวเพิ่งได้รับข่าวว่าพบตัวท่านเฉียวผู้เท่าแล้วครับ เจอตัวแล้ว ดูเหมือนฉันจะคิดมากไปเอง ที่รักเดี๋ยวผมจะพาคุณไปหาคุณพ่อ ได้ค่ะ ส่วนไอ้เจ้าโจโจคนนี้
จัดการเก็บกวาดให้เรียบร้อย ประธาน วางใจได้เลยข้าจะจัดการที่นี่ให้สะอาดหมดจดไม่เหลือร่องรอยแม้แต่น้อยผมจะไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ให้พวกคุณสองคนแน่นอน ประธาน ยังคิดว่าจะพลิกสถานการณ์ได้อีกนานหรือลืมตาให้โตแล้วดูให้ชัดว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงอุบาทของแกปีศาจแต่เดิมพวกแกสองคนยังมีโอกาสรอดอยู่แต่โชคร้ายเหลือเกินที่พวกคุณทำลายโอกาสนั้นทิ้งไปด้วยตัวเองตอนที่ลงไปข้างล่างนั้นจำใส่ใจไว้ให้ดีชาติหน้าอย่าได้มาเจอกันอีกเลยท่านประธานเชียวพวกเราตามหาท่านมานานมากในที่สุดท่านก็กลับมาแล้วประธานเชียวอะไรกันคุณคงจำคนผิดแล้วล่ะ คุณพ่อ The film was หนูเป็นลูกสะใภ้ของคุณ translated พ่อเองค่ะ and narrated by หนูจะจำผิดได้ยังไง How are we กับหนู เป็นห่วงคุณพ่อจนแทบแย่ที่ต้องตามหาท่าน ได้โปรดกลับไปกับเราเถอะนะคะ บริฉันว่าพ่อ คุณพ่อ เป็นบ้าไปแล้วหรือไงสวยจริง นี่น่าเหลือคนที่คุณบอกว่าเป็นพ่อของฉัน ไม่ใช่คุณหรือที่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วบอกว่า นั่นคือพ่อของคุณ หรือว่าขอทานที่อยู่ข้างในนั่น คือพ่อของคุณจริง คนนั้นคือพ่อแท้ๆของประธานเชียวมันหรือพระเจ้าช่วยฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ๆ ไม่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ไม่จริงนะพ่อของท่านประธาน จะเป็นขอทานแกได้ยังไง จริงสิต้องมีความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างแน่ๆ ต้องมีความเข้าใจผิดอะไรแน่ๆ ต้องมีความเข้าใจผิดแน่ๆ ท่านประธานกลับมาแล้วไม่ต้องห่วงประธานโจกำลังจัดการกับตาแกนั่นอยู่ข้าจะลังแค้นแทนท่านให้ได้แน่นอน ระบายความโกรธแค้นของฉัน ถ้าพ่อของฉันเป็นอะไรไป ฉันจะให้พวกแกทุกคนชดใช้ด้วยชีวิต เป็นไปไม่ได้ ท่านประธาน เป็นไปไม่ได้ ท่านประธานแม่สาวน้อยไม่ต้องกลัวไปเลยฉันจะทำให้มันจบเร็วๆเองถ้าเธอยังขัดขืนอยู่แล้วก็อย่าหาว่าฉันไม่สุภาพก็แล้วกัน หยุดเดี๋ยวนี้นะ ที่เคยทำไมพี่ถึงกลับมาล่ะพี่ต้องการจะกำจัดตาแกนี่ด้วยตัวเองใช่ไหมนี่ไงมีเส้นอยู่เท่านี้จะลงมือได้เลยไม่นึกเลยว่าเจ้าเด็กหนุ่มไร้เดียงสาคนนี้กำลังมองหาความตื่นเต้นอยู่สินะตาแกนี่คงต้องเจอศึกหนักแน่ พ่อทำให้พ่อต้องลำบากแล้ว อะไรนะเขาคือพ่อของท่าน The film was translated and narrated by M Media. จบแล้ว ทุกอย่างจบสิ้นแล้ว ใครเป็นคนทำ ออกมาเดี๋ยวนี้ ประธานเชียวมันเป็นเพราะภรรยาของท่านประธานต่างหากพวกเราไม่เกี่ยวเลยนะพวกเราแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้น How are we มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ฉันไม่รู้จริงๆ ขอทานแก่คนนั้น ไม่ใช่ ฉันไม่รู้ลิงว่าเขาเป็นพ่อของคุณ ฉันนึกว่า หวังเมิงนี่คุณกำลังจะบอกว่า ถ้าเป็นคนอื่น ก็รังแกเขาได้ตามใจชอบงั้นเหรอ ไม่ใช่ ฉันไม่เคยคิดเลย ว่าคุณจะเป็นคนจิตใจอำมหิตได้ขนาดนี้ How are we ไม่ ฉันนึกว่า พอได้แล้ว หวังเมิง
สวดภาวนาให้พ่อผมไม่เป็นอะไรไปเถอะไม่อย่างนั้น ผมจะทำให้คุณชดใช้100 เท่า แต่ความไม่รู้ไม่ใช่ข้ออ้าง ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน พ่อของเราตั้งใจจะซื้อของขวัญวันแรกคบให้ฉัน ตอนที่เกิดอุบัติเหตุ ฉันไม่สนของขวัญนั่นแล้ว ฉันไม่ต้องการมัน ขอแค่คุณยอมให้อภัยฉัน ฉันจะทำทุกอย่างที่คุณขอ How are we ออกไป พ่อครับ ไปโรงพยาบาลกันเถอะ พ่อ คุณพ่อ คุณคือพ่อของผม ขอแค่คุณยอมให้อภัยฉัน ฉันยินดีที่จะอยู่ และรับใช้คุณไปตลอดกาล พ่อ ออกไป คุณตั้งใจจะพาหล่อนไปโรงพยาบาลด้วยงั้นเหรอ ได้ผมเข้าใจแล้ว มานี่คุณต้องไปกับเรา ไม่ ฉันไม่ยอม ไม่ยอมเหรอ คุณมีสิทธิ์อะไรมาไม่ยอม ที่พ่อผมกับเธอ ต้องลงเอยในสภาพนี้ ทั้งหมดก็เพราะคุณ พี่เคยพูดแบบนั้นมันรุนแรงเกินไปหน่อยไหมจะร้ายเกินไปแล้วถึงคุณมันจะทำผิดพลาดแต่เธอก็ทำไปด้วยเจตนาดีทั้งนั้น ที่เธอซื้อวิลล่านั้นไม่ใช่เพื่อเอาใจคุณพ่อของแทนหรือไงพวกเราไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ขนาดนี้ ใช่แล้วHow are we ฉันไม่สนว่าคนอื่นจะพูดถึงฉันยังไง หรือจะใส่ร้ายหรือระแวงฉัน ฉันอดทนได้ทุกอย่าง ขอแค่คุณยืนเคียงข้างฉัน ฉันไม่สนใจหรอก แม้จะต้องทรยศคนทั้งโลกก็ตาม How are we ฉันรักคุณ คุณกำลังโกหก ชายชราแสดงตัวตนชัดเจน The ทันที film ที่ was เขามาถึง translated เป็นคุณ and ต่างหากที่ไม่เชื่อ narrated เขา by M Media. คุณยังพยายามจะกลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง แถมยิ่งขู่จะตัดลิ้นของคุณปู่คนนั้นอีก ทำผิดอะไร พ่อครับ เร็วเข้า รีบไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ หวังเมือง เรื่องระหว่างเรา ถึงเวลาสะสางแล้ว คุณทำร้ายพ่อผม ผมไม่มีวันให้อภัยคุณ จะหนีหรือ ยาม จับพวกมันขังไว้ ฉันจะทำให้พวกมันทรมานยิ่งกว่าความตาย เดินไป จะพวกมันไปจับพวกมันมาขังพวกมันไว้ เฉียว How are we How are we ฉันรู้แล้วจอริงว่าฉันผิด How are we ทำไมคุณ ไม่กลับไปพักผ่อนล่ะ ร่างกายคุณยังอ่อนแอมากนัก ทุกอย่างที่นี่ผมจัดการเอง ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร ถ้าไม่ใช่พระท่านประธาน ฉันคงจะ ท่านประธานคือผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันต้องอยู่ที่นี่เพื่อรอให้เขา ฟื้นคืนสติก่อนถึงจะกลับ พ่อครับ พ่อครับ พ่อฟื้นแล้ว พ่อครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ หมอบอกว่า แม้จะเย็บลิ้นกลับเข้าไปแล้ว แต่ต้องใช้เวลาพักฟื้นสักพัก ช่วงนี้พ่อควรพูดให้น้อยลง อยากได้อะไรก็เขียนใส่กระดาษนะครับ ครับ อาการดีขึ้นบ้างไหมครับ มีตรงไหนไม่สบายหรือเปล่า ต้องการให้ผมเรียกหมอไหมครับ เอาล่ะพวกแกกลับไปพักผ่อนซะ งั้นเชิญพักผ่อนเถอะครับ ถ้าต้องการอะไรก็เรียกผมได้ตลอด ไม่ต้องห่วงนะครับพ่อ ผู้หญิงคนนั้นผมจัดการขังไว้แล้ว รอพ่อตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไร ห้ามผู้หญิงคนนั้นเหยียบเข้ามาในบ้านตระกูลเฉียวอีกเป็นอันขาด ใช่ พรุ่งนี้ผมจะไปงานมั่น เพื่อยกเลิกการมั่น ฝันไปเถอะ ต่อให้ฉันจะเป็นแค่เมียน้อย ฉันก็จะเป็นผีเฝ้าตระกูลเฉียวของคุณ คุณมาทำอะไรที่นี่ เฉียว How are we คุณรักฉันเข้ากระดูกดำ เรื่องนี้ใครหลอนก็รู้
The film ถ้า was ฉันเอาชีวิตตัวเองมาขู่คุณ translated and narrated by คนของคุณ M คนไหนจะ Media. กล้าห้ามฉัน จริง เมื่อก่อนฉันคงตาบอด แต่ตอนนี้ฉันเห็นท่าแท้ของคุณแล้ว พรุ่งนี้ฉันจะยกเลิกการมั่น ส่วนเรื่องเลวร้ายที่คุณทำไว้ เมื่อกู้คืนคลิปจากกล้องวงจรปิดได้แล้ว ฉันจะส่งให้ตำรวจแน่นอน และจะทำให้คุณต้องเน่าตายในคุก ได้แก่บอกให้ลูกชายของแกโอนหุ้นทั้งหมดของจุนเทียนเซิงให้กับเด็กในท้องของบุญเหมิงแล้วมาคุกเข่าขอโทษเราทั้งคู่แล้วเรื่องนี้จะจบลงไม่อย่างนั้น หวังเหมืองตอนที่เราเจอกันครั้งแรก มันคือความรักแท้ ตอนนี้แกกำลังอุ้มท้อง ลูกของฉันอยู่ในครรภ์แต่แกกลับไม่สำนึกผิด แถมยังกล้าเอาเรื่องนี้มาขู่ฉัน แกไม่รู้สึกเสียใจเลยหรือไง เฉียวเฮาอาวี่คุณคิดจอริงลิงหรือว่า คุณมีค่าขนาดนั้น พูดกันตามตรงนะ ถ้าไม่มีกลุ่มบริษัทเฉียว คุณก็ไม่มีค่าอะไรเลย รีบเซ็นเอกสารรับรองทางกฎหมายนั่นซะ แล้วเราจะได้แยกทางกันไปเสียที ในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้ว สรุปแล้ว ทั้งหมดนี้ก็แค่เรื่องเงินไม่ใช่เหรอแต่อย่าลืมนะ เด็กในท้องแกนะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับลูกชายฉันทั้งนั้น พ่อพูดเรื่องอะไรครับ เด็กในท้องไม่ใช่ลูกผมเลย The film was translated and narrated by M Media. ตาแก่ แค่คุณพูดว่าไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของคุณ มันก็ไม่ได้แปลว่าไม่ใช่เสียหน่อย คุณมีหลักฐานหรือไง แน่นอนสิว่าฉันทำแกจะเอาคุณบริษัทเชียวไปก็ได้แต่ก่อนอื่นเราต้องตรวจ DNA กันก่อนถ้าได้รับการยืนยันว่าเด็กที่แกอุ้มท้องอยู่นะเป็นสายเลือดของตระกูลเชียวจริงๆนั้นฉันจะมอบคุณบริษัทเชียวให้แกแต่ถ้าไม่ใช่แกกับธุระของแกจะต้องชดใช้เงินสะสมแก ไม่ใช่ครับพ่อ หนูยอมรับ ว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นความผิดของหวังเหมิง แต่หนูรับประกันกับพ่อได้ ว่านอกจากหนูแล้ว เธอไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายคนไหนอีกเลย เด็กคนนี้ต้องเป็นลูกของหนูแน่ ทำไมคุณยังจะเชื่อคำพูดของผู้หญิงคนนี้อยู่อีก ที่แท้แกก็แปลกมาอีกงั้นเหรอดีมากหนังผู้หญิงฉันอยากจะเห็นนะว่าแกจะเล่นตลกอะไรกันแน่ ๆ แกหมายความว่ายังไง แกมีหลักฐานจริง ๆ เหรอ คุณเฉียว ฟุตเทจจากกล้องวงจรปิดที่ศูนย์ขาย ถูกกู้คืนมาได้แล้วครับ หวังเมิ่งยอมรับด้วยตัวเองว่า เด็กในท้องของเธอ ไม่ใช่ลูกของคุณ แต่เป็นลูกของโจโจครับ หวังเหมิง ฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอขนาดนี้ ที่แท้ตั้งแต่ต้นมา การที่เธอมาอยู่กับฉัน ก็เป็นเพียงแผนการหลอกลวงทั้งเพ พอได้แล้วนี่มันกลางวันแสกตอเลิกฝันกลางวันเสียที ฉันจะบอกความจริงให้ฟังนะ เด็กคนนี้ เป็นลูกของฉันกับโจโจจริงๆ ไหนๆตาแก่เฉียวคนนี้ ก็รู้แล้วว่า เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของเฉียวห้าวอวี่ฉันก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังอีกต่อไป จะได้คบกับโจโจอย่างเปิดเผยเสียทีลูกพี่ลูกน้องของโจโจเป็นมือขวาของประธานกลุ่มบริษัทเทียนเซิงแค่สายสัมพันธ์นี้ก็มีค่ามากกว่าเฉียวห้าวอวี่ตั้งเป็นพันเท่า ฉันจะฆ่าเธอ แกมันซาเลวกล้าดียังไงมาแต่ต้องลูกใส่ฉัน คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ทำไมยังต้องแสดงละครอยู่อีกท่าแกแสดงละครมานานจนเชื่อไปเองแล้วหรือยังไงแกคิดจริงๆหรือว่าแกเป็นประธานกลุ่มเทียนเซินและลูกชายแกเป็นคนใช้เทียนเซินบอกให้เอาบุญนะอีกเดี๋ยวฉันจะส่งพวกแกทั้งสองคนไปลงนรกมาดูกันว่าใครจะกล้าขัดขวางแกญาติผมเดินทางไกลมาที่นี่ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะต้อนรับเขาอย่างไรพอดีเลยเข้ามาถึงแล้วดูจากห The น้าตา film แล้ว was translated and narrated by M เธอคงเป็นสาว Media. น้อยไรดิ้งซาสินะ โอหังนัก ไม่ใช่แกหรือที่บอกว่าลูกพี่ลูกน้องของแกกำลังจะมาที่นี่
พร้อมกับเลขานุการของกลุ่มบริษัทดีฉันอยากจะเห็นนักว่าเขาจะกล้าขัดคำสั่งฉันเพราะแกหรือไม่ พ่อลูกคู่เว้นคู่กรรมจริงๆ ดีนะที่ฉันไม่ได้ท้องลูกของคุณ วันนี้ฉันถึงยังคบกับโจได้ ถ้าฉันแต่งงานกับคุณจริงๆ ชีวิตของฉัน คงพังไม่เป็นท่าเพราะคุณแน่ ใจเย็นๆที่รักอย่าเพิ่งร้อนใจไปเลยเราให้ญาติผมมาถึงก่อนฉันจะสั่งให้ส่งพ่อลูกนั่งคุกเข่าแล้วลีรองเท้าให้เธอเองเป็นไงบังอาจไม่นึกเลยว่าจะมากันจริงๆหรือโลกแล้วหรือไง ลูกพี่ลูกน้อง แกพูดถูกแล้วและคอนแทคใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้นญาติผมพวกตาทุกคนไหนที่กำลังแอบอ้างเป็นประธานกลุ่มเทียนเส้นของพวกเราอยู่ประหลาดนัด นั่นไหนเขา นั่นแกสินะที่เขาเรียกกันว่าสิ่งที่เรียกว่าประธานกลุ่มเทียนเซินมือขวาถูกต้องผมคือมือขวาของท่านประธานโจวันปินแกเป็นใครแกกล้าได้ยังไงถึงมาสมรอยเป็นผู้นำแห่งซันจิงรู้ไหมว่าต้องเชื่อผู้ลับอะไรบ้าง ไอ้หนูสกปรกที่ไหนคลานออกมาจากรูถึงได้มาทำอวดดีที่นี่ ไม่กลัวหรือไงว่าพอเลขานุการลีมาถึงเขาจะจัดการแกให้สิ้นซาก กล้าดียังไงมาพูดกับฉันแบบนี้แกนี่ไม่รู้จริงๆว่าอะไรดีอะไรชั่วเลขาลียังมาไม่ถึงแต่ทันทีที่เขามาถึงแล้วรู้ว่าพวกแกทำอะไรลงไปเขาจะทำให้แกปรารถนาให้ตัวเองตายไปเสียและเสียใจที่เกิดมาบนโลกใบนี้ How are we มาดูกันว่าของใครจะดีกว่าถ้าอย่างนั้นเขาพาทุกเข้ามาที่นี่ผมอยากเห็นว่าคุณจะทำอะไรผมได้แกลูกพี่ดูนั่นสิดูความหวัดดีของสองพ่อลูกนี่สิลูกพี่ผมบอกแล้วไงว่าลูกพี่แฮมปล่อยพวกมันไปเด็ดขาด ใช่แล้วลูกพี่ลูกน้อง ถ้าอย่างนั้นจะพวกมันมัดไว้ให้ผมสั่งสอนให้คิดหลักและให้พวกมันรู้ว่าการลบหลู่กลุ่มเทียนเส้นของเราต้องพบกับจุดจบที่น่าสยดสยองแค่ไหนแกกล้าหรือยังยืนบื้ออะไรกันอยู่จับมัดสิจะพวกมัน พ่อ ตาแก่ทุเรศนับเป็นบุญ8 ชาติแล้วที่ฉันเอาถุงเท้าเอหน้าของฉันมาทำเป็นเชือกมัดคุณ ตอนนี้คุณควรจะขอบคุณฉันเสียด้วยซ้ำ ฉันจะทำให้แกต้องชดใช้ The film was translated and ปากดี narrated นักนะ by M Media. รู้อย่างนี้ฉันน่าจะตัดลิ้นของคุณ แล้วโยนให้หมาแดกเสียตั้งแต่ตอนนั้น ไอ้นั่น หวังเหมิงอย่าทำอะไรเกินเลยไปนักเลย อย่าลืมสิว่าเขาเคยเป็นพ่อสามีของเธอ ถ้าเธอแค้นนักก็มาลงที่ฉันนี่ อย่ามาเรียกฉันว่าพ่อตาเลย แค่ได้ยินก็สะอิดสะเอียนจะแย่ เฉียวเฮาอาวี่ถ้าไม่มีกลุ่มบริษัทเฉียว คุณก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งไม่ใช่หรือไงทำไมฉันจะต้องมาสนใจคุณด้วย หยุดทำร้ายเขาได้แล้ว ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก ออกไปให้พ้นพวกแกมาลืมขอหยุดอยู่ตรงนั้นนะ The film was Silly na kisap translated kung kama. and narrated by M Media. พ่อ พ่อ ตาแกดูสิเลขานุกาลีมาถึงแล้วไหนเมื่อกี้ยังปวดเก่งอยู่เลยไม่ใช่หรือไงว่าจะมีเลขานุกาลีคอยหนุนหลังตอนนี้หลักฐานทนโทษอยู่ตรงหน้าแล้ว จะพูดอะไรอีก สวัสดีครับเลขาออลี ฉันเป็นพี่สะใภ้ของโจเหวินปิน ชื่อหวังเหมิงค่ะ สวัสดีครับเลขานุกาลีลูกพี่ลูกน้องของผมพูดถึงคุณให้ฟังบ่อยๆวันนี้ได้พบกับคุณนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับหวังว่าผมจะได้รับความเมตตาและคำชี้แนะจากคุณในอนาคตนะครับวางใจได้เลยผมพร้อมจะลุยน้ำลุยไฟเพื่อคุณเสมอพวกแกเป็นคนลงมือทำร้ายพวกเขาเหรอ ใช่ ใช่แล้วครับลูกพี่ลูกน้องผมเป็นคนทำบอกตามตรงผมเองก็มีส่วนร่วมด้วยเหมือนกันคุณก็รู้ประธานท่านมีในหัวใจของเรา
สำคัญอย่างยิ่งคุณเปรียบดังเทพเจ้าที่ไม่มีบรรทายเป็นองค์แต่ไอ้คนไทยนี่จะบังอาจปลอมตัวเป็นท่านประธานพวกเราจะนิ่งเฉยได้ยังไงล่ะครับยิ่งไปกว่านั้นตาแกคนนี้ยังบังอาจเรียกชื่อคุณตรงๆแถมยังดูหมิ่นคุณอีกผมละอายเกินกว่าจะพูดซ้ำเลยครับยังไงก็ตามคุณต้องสั่งสอนพวกมันให้หนักๆเลยนะครับใช่ไหมพี่ฉันควรจะต้องสั่งสอนพวกแกให้หนักจริงๆพวกเรา เฉียวฮาวอาวีได้ยินที่เลขาออลิพูดไหมเขาอยากจะสั่งสอนพวกคุณทั้งสองคนพวกคุณสองคนน่ะทำไมไม่รีบกลืนลงไปล่ะโขกหัวขอขมาเสียเผื่อมันจะช่วยรักษาชีวิตคุณไว้ได้ ไม่ใช่ นั่นไม่จริงค่ะเลขานุการลีสองคนนั้นต่างหากที่สมรู้ร่วมคิดกัน พวกมันนั่นแหละที่เป็นคนทำร้ายคุณพ่อของประธานเฉียว อย่าไปฟัง ความข้างเดียวจากพวกมันเลยค่ะ หุบปะ คุณ รู้มิฉันน่าจะประสาทลิ้นแกออกมาตั้งแต่แรกเจ้าคนจอมปลอมคนที่ควรหุบปากคือแกต่างหากเลขานุกาลีคุณทำอะไรครับลูกพี่ลูกน้องของผมเขาทำไปเพราะความหวังดีต่อท่านประธานทั้งนั้นนะครับ ใช่ ประโยชน์สูงสุดนั่นเหรอคุณไม่เพียงแต่ฟังคำใส่ร้ายของพวกมันแต่คุณยังทุบตีและดูหมิ่นผมยังบ้าคลั่งความเมตตาเช่นนี้ผมเกรงว่าคงไม่มีวาสนาได้รับ คุณนั่นแหละ เลขานุกาลีคุณก็ได้ยินแล้วนี่เขายืนอยู่ตรงหน้าคุณแต่เขาก็ยังกล้าปลอมตัวเป็นท่านประธานมันอวดดีเกินไปแล้วคุณทนได้หรือครับถ้าเป็นผมจะฉีกมันเป็นชิ้นๆเลยใช่แล้วฉันว่าคนที่ควรจะหุบปากนี่คือแกต่างหากท่านประธานผมมาช้าไปทำให้ท่านประธานและคุณชายต้องลำบากแล้วครับคณะกรรมการทุกท่านครับอะไรนะ เป็นไปได้ยังไง The film was translated and narrated Lekali. by M Media. คุณจำคนผิดหรือเปล่าคนผู้นี้เขากำลังส่งรอยเป็นท่านประธานชัดๆและคุณชายคนนี้อีกล่ะคุณต้องจำคนผิดแน่ๆจำผิดแม่นเหรอผมติดตามท่านประธานมาหลายปีจะจำผิดได้อย่างไรกันในทางกลับแทนคุณนั่นแหละที่ทำตัวลบหลู่ท่านประธานและคุณชายครั้งแล้วคุณควรได้รับโทษฐานอะไรดีล่ะเลขาลีนี่ไม่ใช่ความผิดของผมนะครับเป็นเพราะสองคนนี้ต่างหากพวกเขาบอกผมว่าท่านประธานกับคุณชายทุกคนสมรอยเลยเขาให้ผมช่วยระบายความโกรธแทนท่านประธานครับ เป็นไปไม่ได้ นี่มันเป็นไปไม่ได้ เฉียวฮาวอาวีคือ ประธานกลุ่มบริษัทเฉียวอย่างชัดเจน เขาจะเป็นคุณชายของกลุ่มบริษัทเทียนเซิงได้ยังไง เจ้าชายแห่งสร้างจริงนะเหรอ มันเป็นเรื่องโกหก วังเลยแกหลอกฉันไม่ใช่แกหรือไหนที่บอกว่าตาแกนี้เป็นแค่ชาวนาจากต่างแดนว่าเขาไม่มีความสำคัญอะไรเลยแล้วนี่อะไรจู่ๆเขาก็กลายเป็นประธานกลุ่มเทียนเซินแกหลอกฉัน ฉันหลอกคุณ โจแกไม่ใช่เลยที่สั่งให้ฉันเข้าหาเฉียวฮาวอาวีเพื่อสูบเงินจากกลุ่มบริษัทเฉียว ตอนนี้พอเกิดเรื่องขึ้น แกกลับผลักภาระทั้งหมดมาที่ฉัน แกยังเป็นผู้ชายอยู่หรือเปล่า พอได้แล้ว ที่แท้ ตั้งแต่ต้นมา การมาอยู่กับฉันก็แค่มีจุดประสงค์แอบแฝงสินะ ดีมาก แก จบกันแค่นี้ ฮาวอาวีฉันรักคุณจอริงริงนะ เป็นเขาเป็นคนสั่งให้ฉันทำทั้งหมด ฮาวอาวีคุณก็รู้ว่าฉันเป็นคนยังไง ฉันจริงใจกับคุณมาตลอด รักฉันเหรอ รักฉันถึงขนาดอุ้มท้อง ลูกของคนอื่นมาให้เนี่ยนะ จริงใจเหรอ จริงใจถึงขนาดตาแดงเลยหรือ ทำได้ดีมากลูกชายสำหรับผู้หญิงแบบเธอมันไม่คุ้มค่าเลยที่ลูกจะ พ่อครับต่อไปนี้ผมจะลืมตาดูให้ดี ผมจะไม่มีวัน ให้พ่อต้องมาลำบากกับผมอีกเด็ดขาด ดีเอาล่ะเซียลี่ผมยกการจัดการที่เหลือให้คุณภาพจากกล้องวงจรปิดที่สำนักงานขายผมได้มาเรียบร้อยแล้วยิ่งไปกว่านั้นคำดูหมิ่นที่พุ่งเป้ามาที่ผมเมื่อครู่ก็ถูกบันทึกไว้หมดแล้วส่งพวกมันไปให้ทางการจัดการผมต้องการให้พวกมันเน่าตายในคุกโดยไม่มีวันได้ออกมาอีกวางใจเถอะครับท่านประธานผมจะจัดการให้พวกมันชดใช้อย่างสะสมไม่นะเชียวฮาวบิฉันผิดไปแล้วฉันผิดไปแล้ว เฉียวฮาวอาวีผมจะถามคุณเป็นครั้งสุดท้าย เรื่องระหว่างเราตลอดหลาย The ปี film ที่ was ผ่านมานี้ translated คุณไม่รู้สึกอะไรเลย and จอริง narrated ลิง by เหรอ M Media. คุณใจดำถึงขนาด
จะบีบให้ฉันตายเลยเหรอ ได้ถ้าคุณจะทำแบบนั้น เฉียวห้าวอวี่ต่อให้ฉันกลายเป็นผี ฉันก็จะลากพวกคุณทั้ง2 คน ลงนรกไปกับฉันด้วย เฉียวห้าวอวี่คุณคงยังไม่ลืม เรื่องอื้อฉาวของกลุ่มบริษัทเฉียวใช่ไหม ถ้าถูกเปิดโปง ฉันอาจจะต้องติดคุก แต่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับทีมประหารชีวิต How are we นี่มันเรื่องอะไรกันคุณทำอะไรลงไปกันแน่ หนูไม่รู้ว่าเธอพูดเรื่องอะไร หนูไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น เฉียวห้าวเอาวิคิดให้ดีๆนะ ตลอด6 เดือนที่ผ่านมาบัญชีของกลุ่มบริษัทเฉียวถูกจัดการอย่างไร แล้วคุณจะอธิบาย เงินหมุนเวียนก้อนโตพวกนี้ว่ายังไง หวังเหมิง เธอคิดจะใส่ร้ายฉันเหรอ ฉันบอกคุณไปแล้วไง ถ้าฉันต้องลงนรก พวกคุณทุกคนก็ไม่มีวันได้ตายดีหรอก ถ้าไม่เชื่อ ก็ลองดูกัน How are we คุณต้องอธิบายเรื่องนี้ให้ผมฟังชัดๆนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น คุณทำเรื่องผิดกฎหมายจริงๆฮันเหรอ พ่อครับไม่ใช่หนู เป็นหวังเหมิงต่างหาก เธอบอกว่าโจโจอยากเปิดบริษัทใหม่ แล้วก็มีการโอนเงินหลายครั้ง การโอนเงินเหล่านั้นล้วนทำมาจากบัญชีบริษัทเรา มีแค่นั้นค่ะ มีแค่นั้นค่ะก็แค่นั้นพ่อไม่เคยบอกลูกหรือไงว่าบัญชีบริษัทเป็นเรื่องสำคัญที่สุดและห้ามแต่ต้องคุณทำอะไรลงไปกันแน่ พ่อครับหนูรู้ว่าหนูผิดไปแล้ว หนูสมควรถูกลงโทษ เป็นเพราะหนูหลงเชื่อคำลงของผู้หญิงคนนั้น หนูถึงได้ให้ข้อมูลบัญชีเธอไปหมด หนูจะรับผิดชอบเอง จะไม่ให้เดือดร้อนถึงพ่อหรือกลุ่มบริษัทเด็ดขาด เฉียวห้าอวี่ผมจะบอกอะไรให้ คุณคิดว่าการโอนเงินเหล่านั้นทำไปเพียงเพื่อสูบเงิน ออกจากบริษัทของคุณนั้นเหรอ ความจริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเพื่ออุตสาหกรรมสีเทา การฟอกเงินต่างหาก คุณจบสิ้นแล้ว แก หวังเหมิงใหญ่ผู้หญิงชั่วร้าย ฉันไม่นึกเลยว่าไพ่ตายของเธอ จะเป็นเรื่องนี้ ถูกต้องค่ะประธานเฉียว ถึงตอนนี้คุณเพิ่งรู้ตัวหรือไง ว่ากลุ่มบริษัทของลูกชายคุณมีส่วนพัวพันกับการฟอกเงิน ทันทีที่เรื่องนี้ถูกเปิดโปง ลูกชายของคุณอาจตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต แกกล้าเล่นงานฉันนั้นหรือ The film was translated and narrated by M Media. พ่อรู้ได้ยังไงว่าผมไม่กล้า ประธานเฉียว คุณจะยอมทุ่มเทขนาดนั้นเชียวหรือเพื่อผู้หญิงอย่างฉัน แล้วทำลายหนทางรอดเพียงหนึ่งเดียวของลูกชายคุณ ตาแก่เฉียว เรามาทำข้อตกลงกันดีไหม ถ้าอยากให้ฉันเก็บงำเรื่องอื้อฉาวพวกนี้ เอาไว้ในใจก็ทำได้นะ แต่คุณต้องตกลงตามเงื่อนไข3 ข้อของฉัน ข้อแรกให้เงินฉัน1,000 ล้าน ข้อ 2 ความแค้นระหว่างเรา ให้ถือว่าลบล้างกันไป อย่าได้มาหาเรื่องฉันอีก ข้อ 3 ฉันต้องการให้คุณส่งฉันไปต่างประเทศอย่างปลอดภัย หวังเหมิงแกนี่มันพยายามจะเอาตัวรอดคนเดียวสินะอย่าลืมสิเด็กในท้องแกนะลูกฉันแกคงไม่อยากให้ลูกที่เกิดมาต้องไร้พ่อหรอกนะ พ่อมีค่าพอที่จะทำแบบนั้นงั้นเหรอ พ่อลืมไปแล้วหรือไงว่าเพิ่งโยนความผิดให้ผม ตอนนี้อยากจะมาขอความเมตตา ไม่มีทาง ลูกพี่จะไปขอร้องใจนั่นทำไมบริษัทบำนาญนี้เป็นของแกธุรกิจสีเทาพวกนั้นแกเองก็มีส่วนดูเห็นไม่ใช่เหรอในเมื่อแกรู้เรื่องนี้แกก็มีสิทธิ์วิเคราะห์อะไรพวกนี้ได้เหมือนกัน เลิกฝันไปได้เลย พ่อมีสิทธิ์อะไรมาต่อรองเงื่อนไข หัวหน้าแห่งสร้างจริงพูดคำไหนคำนั้น จะกำจัดพวกแกทุกคน โดยไม่ให้ใครรู้ มันไม่ง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือหรอกหรือ พ่อพูดถูกในเมื่อผมสามารถกำจัดพวกมันได้แล้วทำไมผมถึงจะกำจัดพ่อไปพร้อมกันไม่ได้ แกกล้าหรือ ฉันเข้าใจแล้ว
ที่แท้เพราะก็แค่แซงทำเป็นสงบพ่อหวาดกลัวมาตลอดเลยใช่ไหมล่ะตอนนี้พ่อคงกำลังคิดจะส่งเจ้าเด็กเหลือขอนั่นไปต่างประเทศ เพื่อให้เขาหนีพ้นจากเงื้อมมือกฎหมาย ใช่ไหมล่ะ ตอนที่พ่อครองโลกธุรกิจแกยังไม่สิ้นคืนน้ำนมเล่นพอดูเลยส่วนเรื่องบัญชีที่พ่อพูดถึงผมค้นพบปัญหานั้นแล้วแกกำลังคิดจะหลอกฉันมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ พ่อเตรียมแผนสำรองไว้จอลิงหรือ ไม่ถูกเลิกขู่ฉันได้แล้ว ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ กลุ่มบริษัทเฉียวบริหารโดยเฉียวห้าวอวิมาโดยตลอด ผมยังไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยด้วยซ้ำพ่อจะบงการอยู่เบื้องหลังได้ยังไง The film was translated เป็นไปไม่ได้ and narrated by M Media. คุณหวังดูนี่สินี่มันบัญชีการเงินของทุนบริษัทไม่ใช่หรือแกเอาของแบบนี้มาได้ยังไงหรือว่าแกรู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกที่แท้ก็เป็นกับดักที่วางไว้เพื่อรวบพวกเราในคราวเดียว พ่อ นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ เจ้าเด็กลูกคอเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้แกยังไม่รู้อะไรเลยหรือไงโชคดีนะที่เราวางคนของเราเอาไว้เพื่อคอยจับตาดูแกไม่อย่างนั้น ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง พ่อครับ ดีนะที่พ่อเตรียมตัวไว้ก่อน งั้น คดีฟอกเงินนี้ คดีฟอกเงินอะไรกันนี่คือการกวาดล้างเป็นไปไม่ได้นี่ต้องเป็นแผนของแกแน่ๆใช่ไหมฉันดูแล้วแกแค่ต้องการให้พวกเราตายใจแล้วจากนั้นก็จัดการให้พวกเราหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยพอกำจัดเสร็จก็จะไม่มีหลักฐานเหลืออยู่แล้วเชียวฮาเอาไปลูกแรกของแกก็จะสามารถล้างวันทิ้งได้ง่ายๆฉันพูดถูกไหมความโม้ข่าวนี้มันติดต่อกันได้จริงๆพวกคุณสองคนอยู่ด้วยกันมานานขนาดนั้นจนถึงกับคิดอะไรเหมือนกันไปหมดช่างเซียลิเตอร์ส่งตัวพวกเขาให้เจ้าหน้าที่ไปสอบสวนเสีย ผมยอมรับการสอบสวนได้ แต่ผมเคยบอกไว้แล้วว่า ต่อให้ต้องกลายเป็นผี ผมก็จะลากพวกคุณ2 คนลงนรกไปกับผมด้วย โทรศัพท์ของผม ส่งโทรศัพท์มาให้ผม ฮัลโหล ผมต้องการแจ้งเบาะแส 10 นาทีต่อมา เฉียวเยซาน ฟ้าสางแล้ว เจ้าหน้าที่ คงมาถึงในไม่ช้า ถ้าพ่อไม่ยอมทำตามเงื่อนไขของฉัน ลูกชายพ่อก็ไม่ต่างอะไรกับคนตาย ท่านผู้เฒ่า ประธานเฉียวเป็นคนดี เขาแค่ถูกคนอื่นชักจูง ถ้าเขาถูกจับตอนนี้ ผลลัพธ์คงจะตามมาไม่สิ้นสุดทำไมเราไม่ไปจากที่นี่ก่อนล่ะครับ รวบรวมหลักฐานแล้วค่อยมาคืน The ความบ film ริสุทธิ์ was ให้เขาทีหลัง translated and narrated by ในเมื่อ M คุณพูดเอง Media. ว่าฮาเอาไปทุบหลอกแล้วจะหนีไปทำไมอีกอย่างคุณดูได้ยังไงว่าผมยังไม่ได้เตรียมการอะไรไว้พอได้แล้วแกก็แค่ผมลูกชายแกไม่ใช่หรือวันนั้นจริงอะไรนั่นสุดท้ายเขาต้องทำตามที่พวกเราสั่งไม่ใช่หรือไงอย่าเสียเวลาเลยในเมื่อแกเตรียมการไว้แล้วก็ปล่อยพวกเราไปเดี๋ยวนี้ตราบใดที่พวกเราออกไปได้อย่างปลอดภัยเราจะปล่อยเรื่องลูกชายแกไป จมูกไว้เหมือนหมาจริงๆ ได้กลิ่นแล้วรีบวิ่งแซนมาเลยนะ ฉันเป็นคนต่อรองกับพวกเขา มันเกี่ยวอะไรกับแก หวังเงินแกนี่ถนัดเรื่องหักหลังคนอื่นจริงๆเลยนะอย่าลืมสิแกยังมีหนี้พนันอยู่นะเขาบอกให้รู้ไว้นะพวกนั้นกำลังทำละเอาชีวิตแกอยู่ถ้าแกคิดว่าจะหอบเงินก้อนนี้หนีไปต่างประเทศได้ก็ลองนึกจุดจบของตัวเองดูเถอะ หวังเมึง แกยังมีความประหลาดใจ อะไรซ่อนไว้อีก แกมันคนเลว
Alta Howie Yaru Fundril Aditi Chloe ส่วนพวกเขาเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงทุกอย่างก็จะจบลง แกหมายความว่ายังไง แกไม่คิดจะหนีหรือ ใครบอกคุณว่าพวกเรากำลังดีที่ผมบอกว่าเตรียมการมาแล้วผมหมายถึงผมได้ส่งมอบหลักฐานทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่ไปแล้วคุณล่ะคุณก็เป็นแค่อยู่รอในแผนการของเราเท่านั้นไม่นานเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ยังไงใครเป็นคนเจ้าเรื่องนี้เมื่อกี้ก้าวออกมาสิ ตาแก่นี่ ถึงกับหันหลังให้เลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเอง แม้แต่ลูกชายก็ไม่คิดจะช่วย ถ้าอย่างนั้นผมจะมอบตัว และผมจะได้ความดีความชอบจากการแจ้งเบาะแสครั้งนี้ นั่นน่าจะช่วยลดโทษให้ฉันได้ ฉันเป็นคนแจ้งเบาะแสเรื่องนี้เอง ฉันขอแจ้งความประธานกลุ่มบริษัทเฉียวเฮาอวีฐานใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบ เพื่อฟอกเงินให้กับองค์กรอาชญากรรมหลายครั้ง ฉันมีหลักฐานมัดตัวแน่นหนาเฉียวเฮาอวีอยู่ที่นี่แล้ว และนี่ก็คือพ่อของเขา ผู้นำแห่งสร้างจริง ประธานกลุ่มเทียนเซิงฉันได้ยินมาว่า พวกเขาจัดการทุกอย่างไว้หมดแล้ว และมีแผนหลบหนีเตรียมไว้ด้วย พวกคุณต้องจับตาดูให้ดี อย่าปล่อยให้หนีไปได้ ท่านประธานเฉียวไม่คิดว่าจะได้พบกันที่นี่มันเรื่องอะไรกัน พวกคุณรู้จักกันเหรอ หรือว่าที่บอกว่าเตรียมการไว้แล้วนะคือการติดสินบนคุณนั่นเหรอ คุณผู้หญิงกรุณาระวังคำพูดของคุณด้วยพวกเราพบกันครั้งแรกเมื่อ2 เดือนก่อนประธานเฉียวได้มาหาพวกเราด้วยตัวเองเพื่อมอบบัญชีการฟอกเงินส่งมาให้เราและรายงานกลุ่มบริษัทเฉียวของ The คุณ film was translated อะไรนะ and 2 เดือน narrated ก่อน by M Media. แล้ว พวกคุณทุกคน ที่ผมไม่เคยพูดอะไรเลยจนถึงตอนนี้ก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเบื้องหลังพวกคุณทั้งหมดจะต้องมีปลาตัวใหญ่กว่านี้และพวกคุณทุกคนก็เป็นทิ้งอยู่รอที่ใช้จับพวกมันท่านประธานนายน้อยผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยผมเพิ่งมาถึงจริงๆวันนี้เองคุณเข้าใจผิดแล้วครับท่านประธานผมทุกคนอื่นใส่ร้ายถึงได้ลบหลู่ท่านประธานทั้งหมดเป็นความผิดของแกเจ้าเด็กลือคอถ้าไม่ใช่พวกแกที่มาพำเพอไรสาระต่อนายฉันจะไปลบหลู่ท่านประธานกับนายน้อยได้ยังไงแกต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ทำไมผมต้องรับผิดชอบด้วยล่ะไม่ใช่คุณหรือที่พูดเองว่าคุณเป็นมือขวาของประธานกลุ่มเทียนเซินเป็นรองแค่เขาและอยู่ในทุกคนแล้วทำไมคุณถึงเป็นแค่คนขับรถถ้าคุณไม่โกหกเรื่องทั้งหมดในวันนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็เป็นเพราะคุณทำตัวเองเท่านั้นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันโจเรื่องของโจหวนปินไม่เกี่ยวกับคุณ แล้วฉันล่ะ ถ้าคุณไม่มายั่วยวนฉันหลายครั้ง ป่านนี้ ฉันคงได้เป็นภรรยาของเฉียวห้าวอวี่ไปแล้ว ว่าที่นายหญิงของกลุ่มเทียนเซิงเป็นเพราะคุณนั่นแหละที่เป็นคนทำให้ฉันเป็นแบบนี้ ใส่หัวไปถ้าคุณรู้จักยับยั้งชั่งใจคุณคงได้เป็นผู้หญิงของว่าที่ผู้นำกลุ่มเทียนเซิงไปนานแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันความมั่งคั่งของฉันหายไปหมดแล้ว ดังนั้นอย่าคิดว่าจะรอดไปได้เลยเจ้าเด็กลูกคอแกกล้าใช้กำลังต่อหน้าฉันกันหรือแกเห็นฉันเป็นแค่ของประดับตกแต่งหรือไงลากตัวพวกมันไปชีวิตคุณหนูผู้สูงส่งของฉันจบสิ้นแล้วพวกคุณทุกคนต้องตายพวกคุณไม่สมควรมีชีวิตอยู่ไปประธานเฉียวขอบคุณสำหรับการรายงานที่รู้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราจะคุมตัวคนพวกนี้ไปเองเราจะตรวจสอบหลักฐานความผิดของพวกเขาทีละเรื่องและทำให้มั่นใจว่าพวกเขาจะได้รับโทษถ้าอย่างนั้นผมต้องขอบคุณคุณยังยืนด้วยอยู่ทำไมพวกแกตามฉันมาไปพ่อครับ ผมควรทำอย่างไรดี ไม่ต้องห่วงยุกคุณแค่ถูกพวกเขาหลอกใช้อีกอย่างพวกเราก็กำลังทำความดีชดเชยความผิดอยู่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าคุณต้องถือว่านี้เป็นคำเตือนและระวังตัวให้มากขึ้นข้างหน้า The film was translated and คุณอาจจะไม่โชคดี narrated แบบ by นี้ M Media. ไม่ต้องห่วงพ่อ เรื่องแบบนี้
ผมสัญญา ว่าจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีก ดีมาก ท่านผู้เฒ่า คุณเฉียว ทุกอย่างคลี่คลายแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ผมจะกลับก่อนนะครับ แม่สาวน้อย อย่าเพิ่งไป ฉันมีเรื่องจะขอร้องคุณ แกกำลังถามฉันเหรอ ใช่แล้ว ฉันกำลังขอร้องคุณตกลงคุณจะโตขึ้นมาจากเรื่องทั้งหมดนี้แต่กลุ่มบริษัทเฉียวเข้าไปผูกพันกับเรื่องผู้สาวนี้ลึกเกินไป ผมเกรงว่าเราคงจะฟื้นตัวได้ยากกลุ่มเทียนเซินผมขอยกให้คุณจัดการ พ่อครับ ส่วนเรื่องมันเธอยังคงเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ที่พ่อเลือกไว้ แต่นั่นเป็นสิ่งที่หนูต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะมันพ่อจะไม่บังคับหนูเด็ดขาดแต่พ่อหวังว่าไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรหนูจะยังคงอยู่ที่กลุ่มเทียนเซินช่วยพ่อจับตาดูเจ้าเด็กเหลือคนนี้หน่อย ไม่ ประธาน ผมเป็นเพียง เด็กฝึกงานที่เพิ่งเรียนจบครับ ผมทำงานแค่ฝ่ายขายเท่านั้น ผมไม่เคยจัดการเรื่องอื่นของบริษัทเลย ไม่มีใครเกิดมาแล้วทำเรื่องพวกนี้เป็นหรอกทุกอย่างล้วนเรียนรู้ได้ตามกาลเวลาอีกอย่างด้วยนิสัยของดูความสำเร็จเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น พ่อพูดถูกครับ ก่อนหน้านี้ผมตาบอดและโง่เขลาไม่สามารถมองคนได้อย่างถูกต้อง ผมเชื่อว่าถ้ามีพ่ออยู่เคียงข้างกลุ่มบริษัทจะเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงแน่นอน ได้ ผมจะลองดู สัญญาฉบับนี้มีข้อผิดพลาด เราเซ็นไม่ได้ ผมจะเชื่อฟังภรรยาครับ ผมจะให้ฝ่ายกฎหมาย แก้ไขสัญญา มีอะไรหรือ นายนอนเยอะแล้วครับหวังมึงแหกคุกออกมาได้คุณกับภรรยาต้องระวังตัวให้ดี หวังเมือง เฉียวห้าวอวีฉันมาเอาชีวิตคุณ 3 ปีแล้วนะ เฉียวห้าวอวีเราได้พบกันอีกจนได้ ตามหลักแล้วหากเธอรับโทษไปเงียบๆ เธอก็คงจะได้รับอิสรภาพในอีก10 กว่าปีข้างหน้า ทำไมต้องเอาทุกอย่างไปเสี่ยง แล้วเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งความพินาศของตัวเองด้วย 10 กว่าปี The film was translated and คุณรู้ไหม narrated ว่าฉัน by ผ่าน M Media. 3 ปีที่ผ่านมานี้มาได้อย่างไร ฉันไม่คิดเรื่องอื่นเลย นอกจากจะฆ่าคุณด้วยมือของฉันเอง เพื่อล้างแค้นความเกลียดชังที่ฝังลึก ส่วนโจและโจหวนเป็นคนโง่นั่น ฉันบอกพวกเขาให้ไปซ่อนตัวระหว่างตรวจสุขภาพ แล้วฉันจะพาพวกเขาหนีไปเอง ฉันไม่นึกเลยว่า คนโง่2 คนนั้นจะเชื่อจริง เพราะฉะนั้นเธอเลยฆ่าพวกเขา ๆ คุณคือผู้ชายที่ฉันเคยรักจริงๆ ฉลาดเหลือเกิน เดิมที่ฉันตั้งใจจะฆ่าคุณ แต่ตอนนี้ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันจะไม่แตะต้องเส้นผมของคุณแม้แต่เส้นเดียว แต่เธอคนนั้น เธอต้องชดใช้ด้วยชีวิต ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต ยุติธรรมดีไม่ใช่เหรอ ผมเข้าใจว่าทำไมเธอถึงแค้นผม แต่ซ่งม่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย เธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยสักนิด ทำไมเธอถึงต้องแค้นเธอด้วย คุณคิดว่าไงล่ะ ฉันควรจะได้เป็นว่าที่นายหญิงของตระกูลเฉียว แต่เธอแย่งทุกอย่างที่เป็นของฉันไป เป็นเพราะพวกคุณทุกคน พวกคุณทำลายทุกอย่างที่ฉันมี พวกคุณทำลายมันจนหมดสิ้น เพราะฉะนั้นเฉียวห้าวอวีฉันจะทำลายคนที่คุณรักที่สุดต่อหน้าต่อตาคุณนี่แหละ ฉันจะทำให้ชีวิตคุณตกนรกทั้งเป็นเพราะท้ายที่สุดแล้วการมีชีวิตอยู่มันเลวร้ายยิ่งกว่าความตายเสียอีก เฉียวห้าวอวีเมื่อ3 ปีก่อน คุณเคยปกป้องฉัน เหมือนที่คุณปกป้องเธอ ใช่ไหมล่ะ ถ้าตอนนั้น ฉันคงไม่ต้องติดคุกหรอกใช่ไหม และเราคงไม่ต้องจบลงแบบนี้ในวันนี้ จริงไหม แต่เมื่อ3 ปีก่อน เธอกลับทำลายทุกอย่างด้วยมือของเธอเอง
ไม่จริงหรอก ก็ได้ จนถึงตอนนี้คุณก็ยังหลงผิดไม่ยอมสำนึกอีกหรือ คุณต้องการแบบนั้นเหรอ ได้เลย ฉันจะส่งปรารถนาให้ ม่านม่านพาผู้หญิงคนนี้ออกไปทำให้ชีวิตของเธอต้องตกต่ำลงไปเลย ฉันต้องการฆ่าคุณ ม่านม่าน The film was translated and narrated by M Media. ม่านม่าน คุณจะไม่เป็นอะไร ผมกำลังจะพาคุณไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ เจ้าเด็กลูกคอพ่อบอกแกแล้วใช่ไหมต้องปกป้องมันให้ดี แกปล่อยให้เธอเจ็บตัวได้ยังไง ฉัน หมอครับ ลูกสะใภ้ผมเป็นยังไงบ้าง ม่านม่านจากไปแล้ว หมอครับ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรได้โปรดช่วยชีวิตลูกสะใภ้ผมด้วย ผมขอร้อง ใครบอกว่าเธอจะไม่รอด ฉันแค่กำลังบ่นว่าคุณดูแลคนแค่สะเพร่าเธอตั้งคันได้3 เดือนแล้วปล่อยให้เธอได้รับบาดเจ็บได้ยังไง ท้องงั้นเหรอ แล้วอาการบาดเจ็บที่เธอได้รับล่ะ ไม่ต้องห่วงมันเป็นแค่แผลภายนอก เป็นแค่ผลกระทบจากการตกใจตอนตั้งครรภ์เท่านั้น ให้เธอพักผ่อนฟื้นตัวครึ่งเดือนก็หายดีแล้ว วิเศษไปเลย ขอบคุณครับคุณหมอขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับหมอ ม่านม่าน ผมกำลังจะเป็นพ่อคนแล้ว ทำได้ดีมาก ที่รักคุณตื่นแล้ว ก็แค่การตั้งครรภ์ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรทำไมคุณถึงตื่นตระหนกขนาดนี้ ที่รัก นี่คือผลผลิตจากความรักของเรา แน่นอนว่าผมต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ คุณไม่รู้หรอกว่าวันนั้นผมเป็นห่วงแค่ไหน ผมมัวแต่คิดว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้น ผมคง อย่าพูดจาไร้สาระ ครอบครัว3 คนของเราจะต้องแข็งแรง และปลอดภัยแน่นอน ครอบครัว3 คนที่แข็งแรง ปลอดภัยและมั่นคง